สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวแมวของผมนะครับตามตัวหาแมวอยู่นี่เองนี่ครับแมวเปอร์เซียมานี่มารับปันนี่ครับแมวเปอร์เซียผมรับห้องกล้องก่อนเร็วลูกเร็วไหนรับปันนี่รับปันวันนี้มาลูกพ่อไปกินอาหารนะหิวข้าวเอ็นกินข้าวเร็วตัวขาวตั้งแรกๆตัวเล็กกว่านี้เยอะเลยครับตอนนี้ขาวจ้ะแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูห้องของผมรีวิวห้องนะครับนี่ครับรายการที่5มั้งครับโอ้ยเปิดแฟลชนะครับนี่เป็นร่างเครื่องมือนะครับนี่ครับนี่เป็นเครื่องมือนะครับนี่ครับสวยนี่มีกอดผมนี่ไงมีกอดเครื่องนี้ผมก็จะซ่อมตั้งนานนะเครื่องเล่นDVDเพราะมันพังยังไม่ได้ไปซ่อมเลยครับพังใหญ่ดีครับนี่สมุดเล่นเกมนี่ครับผมยังเล่นไม่จบเลยครับเขาจะยังนี่รีวิวห้องน้องผมก่อนรกมากห้องน้องผมไม่มีแอร์ครับแต่พัดลมรกมากอยากรีวิวมากเลยข้างบ้านชอบนั่งใส่มะม่วงกินกันขอจบคลิปเป็นวันนี้นะครับขอบคุณครับ